ห้อง มีไซน์ ซาวน่า ของแม่พรดีห้องอกใช่ ซาวน่า อันนี้ก็จะมีมาทุกที่ครับก็คือถ้าแขกเข้ามาแล้วจะต้องมีการล้างเท้าก่อน ร้านตรงนั้นของ ใช่ นั่นหมายความห้องนี้ก็บริการได้2 คนนะคะ ใช่ครับใช่ค ก็ รับ ถ้ามาเป็นคู่ เป็นครอบครัวเลย ใช่ ใช่ เหมือนกันสวยทั้งหมดกี่ห้องทั้งหมดกี่ห้องอาจารย์ ประมาณ9 แต่9 3 ชั้น มี3ชั้น 3 ชั้นครับ แล้วก็อนาคตก็จะมีทำลิฟต์ด้วยครับ ทำนิดหน่อยชั้น3นะครับพี่ เพราะว่าถ้าชั้น3ปุ๊บมันจะเดินเหนื่อยนิดนึง ส่วนใหญ่ก็ไกลกันขึ้น ใช่ครับ สวยค่ะสวยนะคะเนาะดูค่ะ ไว้มาใช้บริการ ได้ค่ะอันนี้ก็บริการวันหลังเข้ามาก็คือจะมีอ่างแบบนี้ให้ อ่างทองเหลือง ใช่ครับทุก แล้วก็ล้างเท้าทุกห้องเลยนะครับ อ๋ออ่างทองเหลืองทุกห้อง ใช่ ที่ยากที่สุดคือการ ข้างนอกไม่สวยนะ